คนเล่นเครื่องเสียงบ้านเนี่ยก็รับได้นะครับท่านผู้ชมสังเกตว่าถ้าใครที่เล่นเครื่องเสียงบ้านในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยปรีแอมในราคาย่อมเยาแทบไม่มีในตลาดเลยปรีแอมรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นปรีแอมที่ได้ชื่อว่าเป็นปรีแอมจริงๆนะมันไม่ได้ใส่ฟังก์ชันไม่ได้ใส่แดกไม่ได้ใส่เลยไม่ได้ใส่อะไรลุงลังเลยเป็นเพียวอนาล็อกพรีแอมแล้วก็เป็นพรีแอมที่ท่านผู้ชมสามารถเอาไปใช้งานเป็นพรีแอมจริงเพราะมี Input Unlock ให้3ชุดเลยมี3ลาย Input นะครับแล้วก็ไอ้ปุ่มผมบอกอย่างหนึ่งว่าที่เมื่อกี้ผมบอกว่า Forsy เนี่ยมันเป็นแบรนด์จีนเขาเป็นแบรนด์จีนที่เขาฟังเสียงผู้บริโภคนะครับโดยเฉพาะผู้บริโภคทางฝั่งไฮไฟที่มันเรื่องเยอะๆนะครับไอ้นี่ไม่เอาไม่อยากได้ไอ้นี่คือที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยผมเล่าให้ฟังที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย Forsy เวของเหมือนเวเครื่องเสียงจีนนะเนี่ยตอนที่เขาออกตัว Power Amp V3 มันเนี่ยนะเขาก็ใส่วอลลุ่มมาอันนึงแล้วเขาก็แนะนำว่ายูเซอร์ของเขานะสามารถต่อสัญญาณจากแดกนะหรือว่าจากเครื่องเล่นซีดีอะไรเงี้ยปุ๊บเข้าไลน์อินที่นี่ได้เลยนะเสร็จแล้วเวลาคุณจะปรับดังเบาเนี่ยคุณก็ปรับที่นี่นะครับแล้วก็ออกสปีกเกอร์นะผมเห็นแล้วผมก็ต้องร้องแหมนะครับถ้าขายของผมบอกท่านผู้ชมนะผมบอกอีกครั้งนึงนะวอลลุ่มที่มันใส่มาข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Forsy V3 ตัวแรกนะไอตัว V3 เนี่ย V3 Stereo เนี่ยที่มีวอลลุ่มพร้อมสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยนะครับหรือว่า ZA3 ที่บอดี้สวยๆนะกว้างขึ้นอีกนิดนึงมีบอกว่ามีโน่นนี่นั่นเจาะรูเจาะช่องส้มๆมาแล้วก็มีวอลลุ่มมาตัวหนึ่งถึงแม้ว่าวอลลุ่มมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ตามนะผมบอกให้หมดนะครับถ้าในมุมมองของคนเล่นเครื่องเสียงไฮไฟนะครับแยกชิ้นมาก่อนอย่างผมนี่นะตรงนี้ผมไม่เรียกว่าวอลลุ่มคอนโทรลผมเรียกว่าเป็น attenuator มันไม่ได้ทำหน้าที่เป็น preamp นะครับบางคนบอกว่าเนี่ยเป็นแอมที่มี preamp ในตัวหน้าที่ของ preamp ถ้าท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมพูดถึงระบบเสียงพื้นฐานของระบบเสียงไฮไฟนะครับหน้าที่ของ preamp เนี่ยไม่ใช่ปรับดังเบาอย่างเดียวหน้าที่ของ preamp เนี่ยครับมันต้องจัดระเบียบ input ที่เข้ามาด้วยนะครับแต่ผมเข้าใจนะว่า Forsy เขาคงมองว่าปัจจุบันนะครับคนเล่นเครื่องเสียงนะครับโดยเฉพาะคนเริ่มต้นเนี่ยมักจะมีซอสแค่ซอสเดียวมีซอสแค่ซอสเดียวท่านผู้ชมลองนึกนะเนี่ยไอ้ Forsy V3 เนี่ยหรือแม้กระทั่งไอ้ตัว ZA3 ก็เถอะนะครับเวลาถ้าเกิดสมมติท่านผู้ชมมีแดกตัวหนึ่งถูเราอยากประหยัดมากเลยมีแดกตัวหนึ่งเราก็ต่อไลน์เอาจากแดกมาสมมติเป็นแดกอย่าง SMSL SU1 ไม่มีวอลลุ่มอะไรทั้งสิ้นคุณต่อไลน์เอามันโป๊ะเข้านี่เลยแล้วก็เปิดเร่งดังเบาที่เนี่ยสิ่งที่คุณจะเจอก็คือเวลาคุณจะลุกไปเปิดไปปิดมันไม่มีรีโมทคอนโทรลคุณต้องเดินไปแล้วก็ลุกไปเปิดเงี้ยไปปิดไปเปิดไม่สะดวกแน่นอนคือมันไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะวางทุกอย่างบนโต๊ะใกล้ๆเนี่ยแล้วก็หมุนไม่ใช่ทุกคนโดยเฉพาะคนเล่นไฮไฟเครื่องเสียงเขาวางตรงนู้น2 เมตร 3 เมตรนู่นนะครับเพราะฉะนั้น1ปรับวอลลุ่มไม่สะดวกแล้วก็ท่านผู้ชมสังเกตนะใครที่ใช้ V3 หรือ ZA3 เนี่ยหรือแม้กระทั่ง Ayima A07 Max ที่ผมเคยเนี่ยแบบเดียวกันเลยเป็น Power Amp ที่มีวอลลุ่มมาวางข้างหน้ามาขั้นวอลลุ่มตัวนี้นอกจากจะใช้ยากแล้วเนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมว่าเวลาที่เราเปิดมันไม่สุดนะครับซึ่งไม่มีใครเปิดสุดอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณแบบไม่ได้ฟังแบบสุดตลอดเวลาเนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเวลาคุณท่านผู้ชมเปิดอย่างเงี้ยนะครับเปิดไม่สุดเนี้ยมันจะเป็นตัวมันจะมีตัวต้านทานมันเสมือนกับว่า input ของท่านผู้ชมinput power amp มันจะเหมือนจะต่อผ่านตัวต้านทานตัวหนึ่งไอ้ตัวต้านทานตัวนี้แหละมันจะไปฟิลเตอร์เสียงมันจะมีผลกับการตอบสนองความถี่เสียงนะครับมากหรือน้อยแล้วแต่กรณีนะครับเพราะฉะนั้นการที่ตรงเนี้ยมันมีตัวต้านทานไปขั้นอยู่อย่างเงี้ยนะถ้าเราปรับไม่สุดนะถ้าเราปรับสุดอย่างเงี้ยถือว่าโอเคบายพาสไปก็ถือว่าเหมือนกับไม่ได้ต่อวอลลุ่มนะตัวเนี้ยเขาเรียกว่า attenuator นะมันไม่มีเกณฑ์ไม่มีอะไรเลยเป็น attenuator ถ้าเราต่อมันไม่สุดเนี้ยสัญญาณเสียงมันจะถูกฟิลเตอร์มันจะเหมือนมีวงจรฟิลเตอร์ขั้นอยู่ก่อนเข้า input power amp วงจรฟิลเตอร์แปลว่าวงจรกรองความถี่
มันก็จะทำให้บางความถี่มันหดหายไปหนึ่งแล้วนะครับสองคือไดนามิกเสียงที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะถูกอั้นไว้ด้วยวอลลุ่มตรงเนี้ยนะครับถ้าคุณไม่ได้เปิดสุดนะบางกรณีคุณเปิดสุดไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมเพราะเสียงมันจะดังเกินไปบางทีคุณเปิดใช่ไหมส่วนใหญ่คุณสังเกตนะพอเนื่องจากภาคปรีแอมมันไม่มีภาคปรีแอมมันเป็นวอลลุ่มมาวางไว้เฉยมันจะไม่มีเกณฑ์มันมีแต่จะไปลดความดังเพราะฉะนั้นคุณสังเกตถ้าคุณใช้พวก V3 เนี่ยหรือว่า ZA3 เพียวๆโดยไม่ผ่านปรีแอมนะคุณต้องเร่งเยอะมากนะพูดง่ายว่า power amp ไม่ควรจะมีวอลลุ่มขั้นแบบนี้ผมบอกสั้นๆนะท่านผู้ชมไปสังเกต power amp ที่เป็น power amp มาตรฐานนะส่วนใหญ่มันจะไม่มีวอลลุ่มขั้นแบบนี้นะครับผมถึงได้แนะนำหลายๆครั้งว่าถ้าใช้พวกนี้แล้วคุณมีปรีแอมก็ขอหน้านี้นะครับหรือว่ามีแดกที่มันมีภาคปรีแอมในตัวที่มันมีวอลลุ่มดีๆไม่ไปรบกวนเสียงนะครับผมถึงบอกให้คุณเร่งอันนี้ให้สุดแล้วไปปรับที่ขาเข้ามันแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ควรใส่มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ง่ายแหละนะเขาก็เป็นเครื่องเสียงระดับเริ่มต้นเขาพยายามทำให้ผู้ใช้ยูเซอร์สามารถซื้อไปแล้วใช้ได้ก่อนแต่ในเวที่คุณจะอัปเกรดนะครับคุณไม่ควรจะคุณไม่ควรใช้งานวอลลุ่มเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปรีแอมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปรีแอมที่คุณมีอยู่แล้วหรือว่าภาคแดกที่มีปรีแอมหรือว่าคุณจะซื้อเนี่ยไอ้ P4 ไปใส่เนี่ยถ้าคุณซื้อ P4 ไปใช้กับ V3 นะครับผมแนะนำให้คุณเร่ง V3 ให้สุดเลยแล้วมาปรับความดังที่ P4 นะครับอันนี้คืออย่างแรกที่อยากจะบอกนะครับบอดี้ไม่เท่ากันนะเห็นไหม P4 ตัวใหญ่กว่านะครับซึ่งก็เนี่ยแต่มันดีไซน์ให้มันเท่ากันไม่ได้แหละผมว่าเขาพยายามจะดีไซน์มันเท่ากันนะครับเนี่ยไม่เท่ากันนะ P4 ทรงบนใหญ่กว่านะเห็นไหมอาจจะลึกเท่ากันแต่ว่าเนี่ยบอดี้กว้างไม่เท่ากันอันนี้บังเอิญมาอยู่ด้วยกันเลยบอกให้ดูเพราะฉะนั้นคนที่จะเล่น V3 สิ่งที่คุณจะอัปเกรดได้นะครับใครที่เล่น V3 หรือ ZA3 อยู่นะไม่ว่าจะเป็น ZA3 ที่แยกบิตโมโนเป็น2ตัวหรือว่าใช้ V3 อยู่ถ้าคุณอยากอัปเกรดนะครับผมแนะนำให้คุณซื้อ P4 สิ่งที่คุณจะได้มาอย่างแรกนะให้ผมแนะนำให้คุณใช้ P4 แล้วก็เร่งวอลลุ่มที่นี่ให้สุดเลยนะครับเร่งวอลลุ่มที่นี่สุดเร่งวอลลุ่มที่ ZA3 ให้สุดจากนั้นมาควบคุมความดังที่ P4 นะครับคุณจะได้เกณฑ์เสียงคุณจะได้ไดนามิกกลับมาวงจรตรงนี้ของคุณมันจะไม่อั้นนะครับมันจะไม่อั้นแล้วก็ที่ผ่านมาผมว่าหลายคนอาจจะอึดอัดคนที่ใช้พวก power amp แบบนี้นะครับแล้วก็ต่อแดกปุ๊บตรงเข้ามันแล้วก็ใช้งานเลยมันจะเวิร์กเวลาถ้าคุณมีซอสเดียวถูกไหมถ้าอยู่มาวันหนึ่งคุณเบื่อ USB ละนะคุณเบื่อ USB DAC ละนะครับคุณอยากจะเล่นเห็นพี่เอ็มมันเอาไอ้ FiiO TT13 ตัว Turntable มาแล้วบอกโอ้โหคุ้มเงินเล่นง่ายเสียงดีอยากจะเล่นกับไอ้ชุดเนี้ยสมมุติคุณใช้ชุดเนี้ยคุณมีอินพุตเดียวถูกไหมก่อนหน้านี้นะสมมุติคุณเล่นเนี่ยคุณเล่น V3 หรือว่า ZA3 แล้วคุณก็ต่อตรงเข้าเนี่ยนะครับแล้วก็ปรับเสียงตรงนี้วันหนึ่งถ้าคุณอยากเล่น Turntable ทำไงครับเอา Turntable ที่ไม่ต้องมี Phono Preamp ด้วยที่แบบสำเร็จรูปออกมาเลยอย่างเงี้ยเวลาคุณจะฟังคุณก็ต้องมาถอดปุ๊บอย่างนี้ออกถูกไหมแล้วก็เอาเสียบโป๊ะอันนี้เข้าไปแล้วคุณก็จะพบว่าสัญญาณจาก Turntable บางตัวมันเบาเกินไปอย่างโอเคอย่าง TT13 เนี่ยสัญญาณค่อนข้างแรงนะครับสัญญาณค่อนข้างแรงก็800มิลลิโวลต์สำหรับ Input Power Amp เนี่ยมันเบาไปนะครับมันเบาไปหน่อยอาจจะพอได้แต่ถ้าคุณเจอแผ่นเสียงบางแผ่นที่เกณฑ์มันบางๆเกณฑ์มันไม่หนักไม่ดังมากนะคุณจะเจอว่าคุณเล่นจนสุดบางทีเสียงมันยังดังไม่พอนะครับเพราะเกณฑ์มันไม่แมทกันนะครับแล้วเกณฑ์ไม่แมท2คุณต้องมาถอดเวลาจะฟังแดกก็เสียบเพราะแดกเนี่ยเอาพุทแดกเนี่ยประมาณ2โวลต์นะครับแต่เอาพุทของ TT13 Turntable ที่ว่าแรงแล้วเนี่ย800มิลลิโวลต์หรือ 0.8 โวลต์ 0.8 โวลต์เข้าที่นี่กับ2โวลต์เข้าที่เนี่ยคุณต่อแดกเนี่ยคุณอาจจะต้องเร่งเท่านี้นะครับคุณต่อดิจิตอลแดกUSB แดกเนี่ยคุณอาจจะต้องเร่งเท่านี้เอาพุท2โวลต์นะแล้วคุณคิดดูว่าเอาพุทเหลือแค่ 0.8 โวลต์นะครับบางทีคุณเร่งจนสุดแล้วยังดังไม่พอเลยยังเบาเกินไปนะครับนี่คือปัญหาสำหรับคนที่ไม่ใช้ preamp ชอบแบบต่อตรงเข้า power amp ที่มี attenuator แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น V3 ZA3 A07 Max
คุณจะเจอปัญหานี้แน่นอนนอกจากความไม่สะดวกที่ต้องมาถอดเข้าถอดออกอีกตรงนี้ด้วยนะครับเกณฑ์ไม่พอนะครับเกณฑ์มันไม่พอคุณได้ความสะดวกได้เสียงที่ดีขึ้นได้เกณฑ์ขยายที่ดีขึ้นเกณฑ์กับเสียงที่ดีขึ้นมันก็เรื่องเดียวกันนะเรื่องเดียวกันคุณได้ความสะดวกที่เนี่ยถ้าคุณโป๊ะอันนี้เข้าไปแล้วคุณเร่งอันนี้ให้สุดหรือ ZA3 เหมือนกันเคสเดียวกันครับแล้วคุณก็สามารถใช้รีโมทคอนโทรลที่มากับตัว P4 เนี่ยนะครับปรับอันเนี้ยแบบระยะไกลได้เลยได้ความสะดวกเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยการปรับวอลลุ่มตรงเนี้ยมันเป็นโหมดที่เป็นอยู่ในโหมดอนาล็อกมันไม่ได้ใช้ดิจิตอลวอลลุ่มมาปรับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียคุณภาพเสียงไปจากบิตที่หายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนพวกแบบพรีแอมถูกๆที่ใช้แบบดิจิตอลวอลลุ่มไม่ใช่ไอตัวเนี้ยมันเป็นวอลลุ่มคอนโทรลที่ใช้มอเตอร์ควบคุมเลยเหมือนพรีแอมดีๆ2ปุ่มข้างๆเนี่ยคือปุ่มปรับทุ้มแหลมนะครับบางคนอาจจะมีปุ่มปรับทุ้มแหลมแล้วไอเครื่องเสียงจีนมันก็แบบนี้แหละนะครับปุ่มปรับทุ้มแหลมใน P4 เนี่ยนะครับมันมีล็อกตรงกลางนะครับมันมีล็อกตรงกลางถ้าคุณปรับให้ตรงกลางเนี่ยมันจะไม่บวกไม่ลบก็เท่ากับฟังแฟลตนะครับแต่ถ้าวันไหนคุณฟังเพลงลูกทุ่งคุณอยากจะเพิ่มทุ้มเพิ่มแหลมหน่อยคุณก็ปรับเอามีเบสเทเบิลปรับทุ้มแหลมได้แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ซีเรียสกับสัญญาณมากๆข้างหลังเนี่ยมันมีปุ่ม bypass เนี่ยแค่คุณคลิกขึ้นมาเงี้ยไอฟังก์ชันทุ้มแหลมตรงเนี้ยก็จะไม่มีผลทันทีนะครับมันคือปุ่มโทน defeat ที่อยู่ใน preamp หรือ integrate amp hi-fi หลายๆตัวนะครับไอสวิตช์ข้างหลังเนี่ยคือปุ่มโทน defeat ถ้าคุณยกมันขึ้นคือ bypass on ปุ๊บทุ้มแหลมตรงเนี้ยมันจะปรับไม่ได้เลยนะครับมันจะไม่มีผลทันทีข้อดีของการใช้ bypass ก็คือวงจรมันจะสั้นลงไปอีกมันจะไม่ได้ผ่านเข้าวงจรในส่วนของที่เป็นฟีดแบ็กเพื่อจะปรับทุ้มแหลมเพราะฉะนั้นวงจรมันจะยิ่งรัดตรงเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ฟังแฟลตเหมือนผมและไม่ได้ต้องการใช้ปุ่มนี้ไม่เพียงแต่ว่าคุณตั้งไว้ตรงกลางแต่ให้คุณยกปุ่มเนี่ยปุ่มข้างหลังเนี่ยคือปุ่ม bypass เนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับมันจะตัดส่วนของวงจรปรับทุ้มแหลมทิ้งไปเลยเพื่อจะฟังแฟลตอย่างเดียวนะครับน่าสนใจพอหรือยัง3นะครับข้างหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเนี่ยปุ่มนี้ทำหน้าที่เป็นปุ่มกดปิดเปิดในตัวแล้วก็เป็นปุ่มเลือก selector input ตัวนี้เนี่ย selector ไม่เหมือน preamp ราคาถูกๆทั่วไปที่ว่าสัญญาณจะต้องวิ่งจากหลังเครื่องขึ้นมาข้างหน้าเพื่อมาผ่าน selector แป๊กแป๊กแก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 ๊ก1คือหมุนยาก2ควบคุมจากรีโมทไม่ได้ถูกไหม selector ใน preamp ราคาถูกๆควบคุมจากรีโมทไม่ได้นะครับนะต้องมาแก๊กแก๊กแล้วไอ้แก๊กแก๊กเนี่ยใช้ใบฝุ่นเข้าเวลาหมุนสวิตช์มีใครที่เคยใช้ preamp หรือ integrate amp ราคาถูกๆจะรู้ดี selector ใช้ไปนอกจากวอลลุ่มจะมีเสียงฟรุดฟาด selector ก็มีแคลกนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ selector แบบนั้นตัวนี้ใช้คอนเซปต์เหมือนเครื่องเสียงไฮไฟคุณภาพดีหลายๆตัวก็คือเขาใช้รีเลย์ input น่ะสัญญาณเข้านี่ถูกไหมครับมันจะมีรีเลย์รออยู่อย่างนี้เลยนะครับแล้วเขาจะใช้ logic control เนี่ยใช้โปรเซสเซอร์ไปคุมเวลาเรากดสั่งนี้ปุ๊บรีเลย์ตรงนี้ก็จะเลือก input ว่าคุณจะใช้ input 1 input 2 input 3วงจรมันจะสั้นมากมันจะแค่เนี้ยเข้ามาปุ๊บรีเลย์เลือก input ถูกไหมครับเข้าวงจรขยายแล้วก็วนมาเข้าเนี่ยตัว attenuator แล้วก็ออกแล้วก็ขยายอีกทีแล้วก็ออกจบเลยแค่นี้ทางเดินเสียงเนี่ยประมาณคืบกว่าทางเดินเสียงเนี่ยประมาณคืบกว่าทุ้มแหลมเอาไม่เอาก็ได้วันนี้อยากฟังไฮไฟแฟลตยกขึ้นมาพรุ่งนี้ฟังอยากจะฟังบางทีฟังเพลงจาก YouTube ดู The Voice บางทีมันทุ้มแหลมมันแบบมันขาดเกินนะครับหรือว่าจะฟังลูกทุ่งอยากมันหน่อยก็ปรับบายพาสลงแล้วก็มาปรับทุ้มแหลมข้างหน้าได้นะครับฟังก์ชัน selector ฟังก์ชัน volume control ฟังก์ชัน mute เสียงกำลังฟังอยู่โทรศัพท์มาเว้ยต้องลุกไปไม่ต้องกด mute ปุ๊บเสียงมันเงียบไปเลยฟังก์ชัน volume control เลือก input mute เสียงปิดเปิดสามารถใช้รีโมทคอนโทรลสั่งได้มีแค่ทุ้มแหลมกับบายพาสทุ้มแหลมที่ต้องมาทำที่เครื่องนะครับที่ต้องมาทำที่เครื่องนอกนั้นสั่งด้วยรีโมทคอนโทรลได้หมดตัวนี้เขาขายเท่าไหร่วะคุยมาตั้งนานยังไม่รู้เลยเขาขายเท่าไหร่
ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าโฮลิไซมีของหรือยังนะแต่เว็บไซต์ Foxy นะครับขายอยู่ที่ถูกกว่าโฟโนปรีแอมตัวเมื่อกี้อีก 96.99 ดอลลาร์ก็ 3,300 PM ตัวนี้ขาย 3,300 นะครับมี3 input ไปดูก่อนวันนี้ตัวเนี้ยอันนี้ถือว่าเป็นมินิพรีวิวก็แล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ลองฟังก์ชันเต็มทั้งหมดเพราะว่าผมเบิร์นอินอยู่แล้วก็เวลาจะใช้งาน preamp มันจะต้องพูดคู่กับ power amp นะครับมันต้องพูดคู่กับ power amp เราจะพูด preamp เดี่ยวๆไม่ได้นะครับเพราะ preamp ตัวมันเองไม่มีเสียงนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะลองเอาไปเทียบอย่างเช่นเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเคสกรณีที่ว่าท่านผู้ชมเล่นซอสอะไรต่างๆเข้าที่ power amp โดยตรงแล้วก็ใช้วอลลุ่มตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบด้วยว่าถ้าท่านผู้ชมเข้าตรงนี้โดยตรงเสียงเป็นยังไงถ้าผ่าน P4 ตรงเนี้ยแล้วเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าในโอกาสต่อไปจะได้เทียบด้วยนะครับวันนี้พูดภาพรวมกว้างๆก่อนนะครับพูดภาพรวมกว้างเอาไปดูกันนี่คือข้อมูลจากเว็บไซต์ของ Foxy เองเลยนะครับ Foxy Audio P4 เป็น preamp รุ่นใหม่ล่าสุดของ Foxy นะครับผมทราบว่ารีวิวยังออกไม่เยอะนะครับแล้วก็เป็นส่วนใหญ่เป็นของต่างประเทศด้วยจริงๆผมอยากทำให้มันทันมากแต่ผมลองเล่นไม่ทันจริงมันเพิ่งมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะแล้วงานผมมันเยอะมากก่อนอื่นเลยไปเร็วๆนะตัวนี้เป็นมินิพรีแอมที่ใช้งานได้เกือบ full function เลยนะหนึ่งคือผมบอกแล้วหน้าที่ preamp จะต้องเลือก input ได้นะไอ้ preamp มี input เดียวไม่นับนะ3 RCA input คือมี line in 3 input นะครับแล้วก็ base table เนี่ยปรับได้ bypass ได้มีรีโมทคอนโทรลเมื่อกี้ไม่ได้สั่งงานได้แค่วอลลุ่มนะมิวได้เลือก input ได้นะครับแล้วก็การเลือก input เขาเป็นแบบคอนเซปต์ high end เลยก็คือใช้รีเลย์มาตัดต่อสัญญาณจะสั้นมากนะครับไม่ต้องวนลากขึ้นมาแล้วก็มาหมุนก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะเมื่อกี้จริงๆมีฟังก์ชันทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะเดี๋ยวพูดถึงขอโอกาสพูดถึงตรงนี้เลยแล้วกันนะจากภาพนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่านะครับมันจะมีอีก 2-3 ปุ่มที่มันอยู่ด้านหลังนี่นะนี่ input 3 ช่องนะที่ผมบอกไว้นะครับ RCA input output อยู่นี้ง่ายๆเลยตรงไปตรงมาเสียบให้ถูกก็พอนะครับ pre-out อันนี้เป็น pre-out 3.1 ก็คือเท่าที่ผมดูเนี่ยเหมือนกันมันพ่วงจากตรงนี้ไปนั่นแหละแต่เป็นไม่ใช่ 3.1 3.5 ก็เห็นก็ว่าเผื่อจะไปต่อกับพวก subwoofer อะไรเงี้ย subwoofer ที่เป็น active นะครับนะส่วนตัวนี้แยกภาคจ่ายไฟ input เป็น DC 12 โวลต์นะอันนี้ input เป็น DC นะครับท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับ preamp ตัวนี้นี่เป็นคอนเซปต์ high end จริงๆผมบอกนะมันอาจจะเป็นสวิตช์ที่ดูง่ายๆดูโง่ๆแบบนี้นะเป็นสวิตช์เลื่อนนะครับแต่ผมบอกเลยว่าคอนเซปต์แม่ง high end มากคือตัวนี้มันเลือกเกณฑ์ได้3เดซิเบล6เดซิเบล9เดซิเบลเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในโอกาสต่อๆไปถ้าไม่ลืมนะว่าการที่มันเลือกเกณฑ์ขยายได้เนี่ยมันดียังไงนะครับมันดียังไงบอกสั้นๆตรงนี้ได้ว่ามันทำให้เราสามารถ match power amp ได้ง่ายขึ้นนะไม่ว่าท่านผู้ชมจะใช้ power amp ของเขาเองนะครับหรือว่าใช้ power amp ของต่างแบรนด์เนี่ยนะครับการที่ตัวนี้มันสามารถเลือกปรับเกณฑ์ได้เนี่ยมันทำให้เราเวลาที่เราจะไป match กับ power amp นะมันทำได้ง่ายขึ้นนะอย่างสมมุติถ้าเราใช้กับแอมของFoxy เองเนี่ยเราอาจจะเลือกที่6เดซิเบลอะไรอย่างนี้นะครับแต่ท่านผู้ชมจำได้ไหมตอนที่ผมเอา Ayima Amp Class D Ayima A07 Max มาลองเนี่ยผมบอกว่า Ayima เนี่ยเกณฑ์ input เหมือนว่าเกณฑ์มันจะแรงกว่า Foxy นิดๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้กับ Ayima คุณอาจจะต้องลดเกณฑ์มาที่3เดซิเบลนะส่วนคุณจะรู้ว่าเกณฑ์ที่เท่าไหร่พอดีให้คุณดูวอลลุ่มตรงนี้ครับถ้าคุณปรับเสียงขึ้นมาแล้วเสียงมันไม่พรวดพลาดขึ้นมามากเกินไปเหมือนว่าเอาเพลงหลายอัลบั้มนะเพราะแต่อัลบั้มมันดังเบาไม่เท่ากันนะให้คุณสังเกตว่าเพลงโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเวลาคุณปรับวอลลุ่มเนี่ยมันต้องไม่โอ้โหถ้าคุณต้องปรับโอ้โหกว่าคุณจะดังพอใจนะคุณต้องปรับมาถึงเนี่ยแบบบ่าย2อันนี้แสดงว่าเกณฑ์เบาไปคุณก็ไปเลื่อนข้างหลังให้เกณฑ์มันแรงขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณปรับตรงนี้แล้วโอ้โหปรับนิดเดียวโอ้โหเสียงมันพรวดเลยก็แสดงว่าเกณฑ์ข้างหลังเกณฑ์ของ preamp มันแรงเกินไปมันอาจจะไม่แมทช์กับ power amp ด้วยคุณก็ลดลงนะครับตรงนี้ปรับได้และเช่นเคย Foxy Audio เวลาปรับเกณฑ์เนี่ยมันไม่ต้องปิดเครื่องก่อนปรับได้เลยไปปรับสดๆอย่างนั้นนะครับปรับได้เลยไม่มีเสียงปุ๊กปักอะไรออกผมลองแล้วนะครับปรับสดๆได้เลยแต่ถ้าจะให้เซฟก็เบาวอลลุ่มลงนิดนึงนะครับถ้าไม่มั่นใจก็เบาวอลลุ่มนิดนึงแต่ผมลองแล้วปรับไม่มีเสียงปุ๊กปักออกเลยนะสวิตช์มันอยู่ด้านหลังเลือกให้ถูกก็แล้วกันนะส่วนนี้คือบายพาสไอ้ทุ้มแหลมเมื่อกี้ที่บอกนะสำหรับ
คนที่อยากฟังแฟลต100%นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวมีให้ดูข้างในด้วยนะถ้าไม่รีบไปนอนกันนะมีให้ดูข้างในเวลาเรากดเลือกโหมดอันนี้ก็เปิดปิดนะครับกดเลือกโหมดก็เนี่ยกดมันก็จะเป็นซีเควนซ์วนๆไปนะอันนี้เป็นเซ็นเซอร์รับอินฟราเรดรีโมทนะครับประมาณนี้มีอะไรให้คุยอีกที่ตัวมันกลับไปที่หน้าธรรมดามีพูดอะไรไหมอันนี้ก็เป็น Signal to Noise Ratio นะครับระดับดีกว่า110เดซิเบลความเพี้ยนบวกน้อย 0.03% Frequency Response 20 Hz 20K บวกลบ 0.1 เดซิเบลนะเป็นการบอกสเปคที่แม่งกล้ามากนะ 20-20K แต่บวกลบแค่ 0.1 เดซิเบลนะแอมเครื่องเสียงไฮไฟบางตัวบอกที่-3นะครับปรับทุ้มแหลมได้บอกไปแล้วนี่ตัววอลลุ่มนะครับใช้มอเตอร์คอนโทรลใช้มอเตอร์คอนโทรลนะครับสเปคอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะตัวมันนิดเดียวมีแค่นี้แหละนะครับ2 channel นะครับตัวเนี้ยผมลองต่อกับ V3 mono เมื่อกี้ที่ผมบ่นไปเรื่อง power amp ที่มี input นะเนี่ยกลับมาอีกทีนะเนี่ยไอ้ power amp ที่มี input อย่างที่บอก Forsy เป็นแบรนด์ที่ฟังเสียงลูกค้าเราสังเกตว่าตัว V3 ตัวแรกเนี่ยคนบ่นว่าไม่ทำให้มันบิดโมโนได้ใช่ไหมแล้วก็ input ด้านหลังเนี่ยมีแต่ RCA อย่างเดียวพอรุ่นต่อมาคือ ZA3 Forsy มันก็เลยทำให้บิดโมโนได้แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมี input ทั้งบาลานซ์ทั้งอันบาลานซ์นะถัดมาคือ V3 mono V3 mono เนี่ยทำเป็นโมโนบล็อกเลยนะครับแล้วตัดโวลูมนี้ทิ้งท่านผู้ชมลองไปดู V3 mono เป็น power amp รุ่นแรกของ Forsy ที่มึงตัดโวลูมทิ้งไปเลยไอ้โวลูมนี้ที่บอกไม่มีประโยชน์เอามาขั้นไว้เกะกะเปล่าๆนะครับแล้วถ้าคุณใช้ preamp น่ะคุณก็ไปปรับที่ preamp อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น V3 mono เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคสายไฮไฟมากที่สุดนะเป็นโมโนบล็อกแล้วก็อะไรเนี่ยเอา attenuator เนี่ยทิ้งไปเลยเอาออกไปสัญญาณลัดตรงไม่มาฟิลเตอร์อะไรตรงนี้นะครับซึ่งถูกต้องแล้วควรจะทำอย่างนั้นแล้วนะครับถือโอกาสพูดถึงแล้วกันว่าเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ฟังอย่างไอตัว P4 เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าใครที่เคยก่อนหน้านี้มีหลายๆคนพอผมบอกว่าเนี่ยต่อผ่าน preamp ดีกว่าต่อผ่าน preamp ดีกว่านะสมมุติเนี่ยคุณอยากจะเล่นอะไรเมื่อกี้บอกคุณเล่น DAC USB ตัวหนึ่งคุณมาเล่นอะไรนะ turntable แล้ววันหนึ่งถ้าคุณอยากเล่นสตรีมเมอร์ล่ะเห็นเขาใช้วิมกันอยากจะซื้อวิมมาเล่นบ้างเห็นไหมถ้าคุณใช้ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวคุณก็ต้องดึงเข้าดึงออกเวลาจะฟังก็ดึงเข้าดึงออกแต่นี่ไม่ต้องเนี่ยมี3 input คุณก็เสียบไปให้หมดเลยแล้วก็เลือกเอาข้างหน้าจะฟังอะไรจะฟัง USB DAC ก็เลือกไปที่ input 1ถ้าคุณต่อ input 1อยู่จะฟัง turntable ก็เลือก input 2ฟังอะไรนะสตรีมเมอร์ก็เลือก input 3ถ้าคุณต่อตามนี้นะเห็นไหมต่อค้างไว้ได้เลยแล้วก็มาสวิตช์ที่นี่เลือกจากรีโมทก็ได้นะไปอันบ็อกก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับเป็นแบรนด์ที่ไม่ลงทุนกับแพ็กเกจมากนะเปลี่ยนไส้ในโฟมไส้ในแล้วก็แปะรุ่น P4 P4 คือ preamp รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับข้างในสิ่งที่มาด้วยนะครับนี่ตัวเครื่องรีโมทนี่อะแดปเตอร์เป็นสวิตช์โหมด power supply สวิตชิ่งนั่นแหละ12 โวลต์ DC นะครับนี่ให้มาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวที่ตัว P4 เมื่อกี้บอกไปหมดแล้วนะละเอียดเลยแล้วก็คู่มืออีกเล่มหนึ่งนะครับคู่มือก็มีอะไรยากครับถ้าคุณดูที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยครับคุณไม่ต้องอ่านคู่มือก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่อยากอ่านคู่มือก็ไม่ว่ากันนะครับไปนี่คือพอสปายที่ให้มานะครับ12 โวลต์ 1.5 มิลลิแอมป์แสดงว่าเท่ากับ 1.5 แอมป์นะครับแน่นอนใครที่มีลิเนียร์พอสปายที่จ่ายกระแสได้มากกว่า 1.5 แอมป์สามารถเอามาใช้กับ PC ได้และก็แน่นอนว่าเสียงมันจะต้องดีขึ้นถ้าเกิดลิเนียร์พอสปายของคุณภาพดีพอซึ่งผมเคยทำให้ดูแล้วใน DAC นะเปลี่ยนสวิตช์โหมดพอสปายเป็นลิเนียร์พอสปายเสียงก็ดีขึ้นชัดเจนนะครับเมื่อกี้ให้ดูตัวจริงหรือยังอันนี้ตัวจริงให้ดูตัวจริงสักทีนะงานก็ดีงามตามท้องเรื่องสไตล์ของ Forsy นะอันนี้ปรับเกณฑ์นะครับนี่
นะครับปรับเกณฑ์แล้วก็ bypass นะแล้วก็ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะสอนด้วยว่าถ้าตัวเนี้ยมันสามารถเปลี่ยน op amp ได้เหมือนกันสามารถเล่น rolling op amp ได้เหมือนกันนะบางตัวนะผมจะสอนวิธีแกะด้วยนะวิธีแกะตัวเนี้ยมีทริคนิดหน่อยนะครับให้ดูรีโมทก่อนสังเกตว่ารีโมทตัวเนี้ยใช้ได้กับเครื่องเสียงหลายรุ่นนะครับ ZD3 เห็นไหมคือใช้รีโมทรวมกันเลยเวลาคุณจะใช้ ZD3 คุณกดนี่ก่อนแล้วคุณก็สั่ง ZD3 ถ้าคุณใช้ P4 คุณก็กดนี่กด P4 ถ้าคุณจะใช้อันนี้รุ่นเก่าเขา BT20 เนี่ยคุณก็กดนี่นะครับแล้วก็สั่งเอานะครับบางทีเลือกขึ้นมาแล้วทำไมกดแล้วมันไม่ทำงานให้กด P4 ก่อนเพราะเผื่อมือไปกดโดนตัวอื่นนะครับนะตรงนี้เป็นสวิตช์เลือก Input นะครับเนี่ยโหมดตรงเนี้ยอันนี้ไม่ได้ใช้นะ2ปุ่มเนี้ย2ปุ่มเนี้ย P4 ไม่ได้ใช้นะครับนะไอ้ปุ่มนี้ก็ไม่ได้ใช้ซ้ายขวาไม่ได้ใช้นะครับสิ่งที่คุณจะได้ใช้คืออันนี้สวิตช์เลือก Input นะครับเนี่ยอันนี้ปิดเปิดอันนี้มิวเสียงเร่งเสียงลดเสียงนะเดี๋ยวทำให้ดูไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทำให้ดูแน่นอนนะครับแล้วก็วิธีแกะเครื่องนะเนี่ยเวลาเราแกะเครื่องตัวนี้ก็ไม่มีน็อตมีแค่2ตัวตรงนี้เหมือนกันนะครับมีแค่2ตัวเหมือนกันแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำเดี๋ยวนะตัวเนี้ยมีน็อตที่จะต้องแกะเพิ่มนะครับคือตัวนี้นะครับเวลาคุณจะแกะนะถ้าคุณจะแกะเปิดเครื่องออกมาเพื่อจะเปลี่ยน op amp หรืออะไรก็ตามเนี่ยน็อตตัวนี้นะครับ6เหลี่ยมตัวนี้6เหลี่ยมตัวนี้แล้วก็6เหลี่ยมตรงเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเป็นไอ้6เหลี่ยม3ตัวเนี้ยเอาไว้ยึดขั้ว RCA ตรงนี้นะครับมันเป็น6เหลี่ยมเกลียวปล่อยเวลาแกะออกมาแล้วใส่ให้ถูกนะไอ้ตรงนี้เป็นแบบว่าเป็นสกรูเฉยๆหัวทู่ๆสองตัวนี้นะครับไอ้ตรงเนี้ยเป็น6เหลี่ยมที่เป็นเกลียวปล่อยปลายแหลมนะครับคุณเลือกใส่ให้ถูกนะอย่าใส่ผิดนะตรงนี้ข้างในเป็นพลาสติกมันเลยใช้เกลียวปล่อยปลายแหลมนะครับพอคุณถอดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะเจออย่างนี้ครับคุณจะเจอว่าแผงหลังเนี่ยนะครับมันจะติดสิ่งที่คุณจะเอาออกได้เนี่ยคือตัวนี้เวลาคุณถอดเนี่ยหน้าเนี่ยแผงเนี่ยคุณจะไม่ถอดเซอร์กิตทั้งหมดมันจะติดไปกับแผงหน้านะครับเวลาคุณจะดึงออกมันเนี้ยคุณจะดึงออกมาเนี้ยคุณจะเจอว่ามันจะติดเนี่ยมันจะติดซ็อกเก็ตบางตัวเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าซ็อกเก็ตพวกนี้คุณอย่าถอดออกนะคุณใช้วิธีพลิกเข้าด้านในนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนี่สอนถอดด้วยสำหรับคนที่ติดตามสมัยก่อนในเวลาผมเขียนในหนังสือมันจะมีเซกชันที่เรียกว่าtechnical insight นะก็จะพาไปลุยข้างในเครื่องแบบนี้ให้ดูนะครับเวลาคุณถอดแผงหลังของมันออกมานะคุณจะเจออย่างนี้เมื่อคุณถอดน็อต5ตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับคุณจะเจอตรงนี้คุณจะเจอว่าไอ้สวิตช์ข้างหลังเนี่ยไอ้สวิตช์ที่เป็นเลือกเกณฑ์ตรงนี้นะครับสวิตช์เลือกเกณฑ์กับสวิตช์บายพาสเนี่ยนะครับมันจะติดอยู่กับพวงเนี้ยนะครับเนี่ยสวิตช์เลือกเกณฑ์สวิตช์บายพาสตอนแรกผมว่าผมจะดึงซ็อกเก็ตตัวนี้ออกนะครับแต่ผมมองแล้วเขาหยอดไอ้กาวสีแดงๆมาเพื่อความแน่นหนานะเพราะว่าล้างไปล้างมามันอาจจะหลุดได้เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ถอดออกคุณสามารถเอาไอ้แผงนี้ทั้งแผงเนี่ยแผงหลังทั้งแผงเนี่ยสอดเข้าไปตรงนี้ครับมันมีที่ว่างนะสอดเข้าไปแล้วคุณก็ดันออกข้างหน้าได้เลยซ็อกเก็ตนี้ไม่ต้องถอดออกนะครับไอ้แผงที่เมื่อกี้ที่เราแผงหลังที่เรานั่นออกมาแล้วนะคุณพลิกแล้วก็สอดมันเข้าไปในนี้สอดมันเข้าไปแล้วสไลด์ออกด้านหน้าได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องถอดวอลลุ่มข้างหน้านะวอลลุ่มข้างหน้าอย่าถอดนะมันถอดยากแล้วก็เดี๋ยวจะเสียหายได้นะไม่ต้องถอดวอลลุ่มไม่ต้องถอดชุดวอลลุ่มข้างหน้าเลยนะเพราะแผงวงจรเนี่ยมันจะติดกับแผงหน้าไปคุณถอดฝาหลังแล้วก็เอาไอ้ฝาหลังเนี่ยเสียบเข้าไปในร่องนี้นะครับมันก็จะมาเป็นอย่างนี้มันก็จะมาเป็นภาพต่อไปนะครับสอนแกะเครื่องด้วยนะเนี่ยเห็นไหมมันจะพับอยู่ด้านล่างนะผมนี่เนี่ยตอนเราผมก็สอดเข้ามาในนี้นะครับแล้วก็ดึงแผงหน้ามันออกนะตัวเนี้ยพิเศษหน่อยตัวเนี้ยไอ้เกลียวปล่อยที่เมื่อกี้ที่ผมบอกนะเนี่ยเกลียวปล่อยตัวนี้มันจะเอาไว้ยึดตรง RCA 3 จุดเมื่อกี้นะครับแจ็ค RCA 3 จุดเมื่อกี้นะครับตัวเนี้ยเป็นเพลททูโฮเหมือนกัน P4 เนี่ยเป็นแผงวงจรที่วางเขาจะวางอุปกรณ์ทั้ง2ด้านนะครับอันนี้เป็นด้านล่างนะครับมี IC มี RC อยู่จำนวนหนึ่งนะครับระวังเวลาถอดก็ระวังด้านล่างนะครับเพราะว่ามันมีอุปกรณ์อยู่จำนวนหนึ่งนะครับไอ้ข้างล่างเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงโซนไหนนะเป็น op amp แบบ surface mouse 2 ตัวนะครับ
Surface Mouse 2ตัวเนี่ยพอเราซูมเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยก็คือ NE 532นะ2ตัวนี้ถอดไม่ได้นะไม่แน่ใจว่าอยู่ในภาค preamp หรือในภาคปรับเสียงทุ้มแหลมหรือเปล่านะครับก็เป็น532 op amp คู่นะครับแต่วางไว้ด้านล่างนะ Surface Mouse 2ตัวนี้นะครับพร้อมวงจร RC อีกจำนวนหนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งเลยนะครับน่าจะเป็นภาค buffer หรือไม่ก็ภาค tone control แล้วแถวเนี้ยนะครับนี่เป็นด้านบนเป็น print ด้านบนนะครับพินด้านบนเนี่ยเราจะเห็น volume control อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับเนี่ย volume control ที่เป็น motorized นะครับเนี่ยเป็น motorized ใช้มอเตอร์ขับเป็นมอเตอร์ขับเราควบคุมรีโมทคอนโทรลจะเห็นว่าวงจรเนี่ยมันค่อนข้างเรียบง่ายคือเขาหลักๆคือใช้ IC op amp ในการขยายเสียงนั่นเองนะครับก็ขยาย3 เดซิเบล 6 เดซิเบล 9 เดซิเบลซึ่ง op amp ตัวหนึ่งเอาอยู่แน่ๆตรงนี้เนี่ยเป็นแผงรีเลย์ที่เอาไว้เลือก input เห็นไหมนะครับสังเกตว่าทำไมรีเลย์มีแค่3 input แต่ทำไมต้องมีรีเลย์เต็มไปหมดตัวนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับเวลาเราเลือกเปิดปิดเวลาเราปรับวงจรทุ้มแหลมเห็นไหมปรับทุ้มแหลมมันจะมีสวิตช์บายพาสใช่ไหมพอเราเลือกไปเนี่ยมันก็จะมาสั่งรีเลย์เช่นกันเพื่อให้ทางเดินสัญญาณมันสั้นมันจะไม่เอาเสียงโยงเข้ามาข้างหลังแล้วก็บายพาสนะมันจะเอาไอ้ตรงสวิตช์ข้างหลังมันจะสั่งรีเลย์ให้ทำงานทีเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดต่อตรงนี้มันอยู่ใกล้วงจรมากๆคือเขาพยายามทำให้สวิตช์ต่างๆการตัดต่อต่างๆมันอยู่ใกล้วงจรให้มากที่สุดนะครับมันเลยต้องมีรีเลย์เต็มไปหมดแล้วรีเลย์อีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้หน่วงเสียงตอนปิดเปิดนะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่สามารถเปิดปิดได้โดยที่ไม่ต้องระวังอะไรสักเท่าไหร่นะเผื่อพลาดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้ดูวอลลุ่มใกล้ๆนะครับวอลลุ่มถ้าเป็นเครื่องเสียงแพงๆก็ใช้ของยี่ห้อ ALP นะครับ ALPS ALP นะครับตัวนี้ใช้ของ Sun Soundwell เข้าใจว่าน่าจะเป็นวอลลุ่มเป็น potential ตัวนี้เขาเรียกว่าถ้าภาษาอิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกว่า potentiometer นะครับหรือตัวต้านทานปรับตัวต้านทานตัวต้านทานเปลี่ยนค่าได้potentiometer ถ้าเป็นของยี่ห้อ Hi-Fi เขาจะใช้ L นะครับแต่ตัวนี้ประหยัดนะ L ท่านผู้ชมรู้ไหม L ที่เป็นวอลลุ่มมอเตอร์แบบนี้เฉพาะตัววอลลุ่มถ้าเป็นของ L ของญี่ปุ่นเนี่ยตัวนึงก็สมัยก่อนผมเล่น DIY ก็ประมาณ 3-400 เดี๋ยวนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะอันนี้ก็ใช้ของจีนถามว่าดีแค่ไหนระยะยาวต้องว่ากันนะครับแต่ตอนนี้มาใหม่ๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะมาใหม่ๆก็ใช้งานดีแหละก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ระยะยาวก็เดี๋ยวต้องว่ากันในระยะยาวอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้ชัดเจน 78M05 นี่คือ IC regulator 5 โวลต์นะครับไฟเข้า12ใช่ไหมแล้วก็ผ่านวงจรลดทอนแรงดันแล้วก็มาผ่าน regulator อีกทีหนึ่งนะตัวนี้เป็นตัวขับมอเตอร์วอลลุ่มนั่นเองนะครับเป็นตัวขับมอเตอร์เป็นมอเตอร์ไดรเวอร์นะครับop amp นะครับ op amp ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยนะ NE 532นะครับตัวนี้เป็นตัวที่สามารถ rolling ได้นะเป็นตัวเดียวที่ไม่ surface mouse เพราะฉะนั้นใครจะเปลี่ยนเล่น op amp นะ op amp คู่นะก็มาเปลี่ยนที่ตัวนี้ได้นะครับตำแหน่งมันจะอยู่ที่แถว input นั่นแหละนะครับเข้ามาแล้วก็ขยายเลยนะครับอยู่ตรงนี้ตัวที่เปลี่ยน op amp ได้คืออยู่ตัวนี้นะครับตัวนี้อันนี้นะครับนี่ตัวนี้มีตัวเดียวเลยโดดเด่นๆนะครับตัวนี้ที่เปลี่ยนได้ที่เหลือเปลี่ยนไม่ได้นะครับที่เหลืออยู่ด้านล่าง2ตัวนะครับแล้วก็พวกนี้เป็น Surface Mouse หมดเลยนะครับประมาณนี้มีตรงไหนที่น่าสนใจอีกไหมรีเลย์ก็อมร่อนนะอมร่อนไหมรีเลย์ของอมร่อนเหมือนกันนะครับอมร่อนเป็นผู้ผลิตรีเลย์คุณภาพสูงนะครับตัวนี้เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ใช้แบบงานง่ายๆงานสบายๆตัวนี้ผมก็ว่ามาคอนโทรลพวกรีโมทคอนโทรลพวกสั่งงานเลือกสวิตช์แล้วก็เลือกมิวตรงนั้นมิวตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ผมโชว์ให้เห็นนะว่าผมทดลองใช้งานนะในภาพเนี่ยท่านผู้ชมเห็นนะจะเห็นว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือลำโพงคู่นี้กำลังถูกขับด้วย V3 โมโนตรงเนี้ยตรงนี้คือ V3 โมโนแอมลำโพงคู่นี้กำลังถูกขับด้วยแอมกำลังขับประมาณ150 วัตต์160 วัตต์ประมาณ160 วัตต์140 150 วัตต์แถวๆเนี้ยแล้วก็มีตัวนี้เป็น preamp P4 วางอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้แหละเป็นชุดที่ทำให้ผมได้ลองเล่นว่าไอ้ปรับเกณฑ์ขยายข้างหลังเนี่ยมันสำคัญยังไงไอ้ V3 โมโนข้างหลังก็ปรับเกณฑ์ขยายได้นะปรับเกณฑ์ matching นะครับ Forcy เห็นไหมหลังๆเขาเริ่มเป็นงานแล้วนะครับ
preamp power amp เนี่ยมันต้องปรับเกณฑ์ได้เพื่อให้มันไปแมทช์กับของยี่ห้ออื่นได้ไม่ใช่ว่าแมทช์กับของตัวเองอย่างเดียวนะครับการที่ปรับเกณฑ์ได้มันทำให้ preamp หรือ power amp เขาเนี่ยสามารถใช้งานกับอุปกรณ์ต่างยี่ห้อได้ง่ายขึ้นนะครับเกณฑ์แมทชิ่งมันจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นวันแรกที่ผมลองไอ้ P4 นี่นะครับผมเอาเนี่ย Vim Pro Plus นะครับต่อ Line Out เลยต่อ Line Out มาเข้า P4 นะครับแล้วก็ออกจาก P4 ไปเข้า V3 Mono ตรงนี้นะครับวันที่2การลองเบิร์นอินในชุดเนี้ยวันที่2หรือวันที่3เนี่ยครับทำไมผมถึงเอา ZD3 มาต่อเพราะผมอยากจะต่อดูหนังจากทีวีนะครับไอตัว Vim ไอตัวเนี้ย Vim Pro Plus เนี่ยมันไม่มี Input HDMI ผมก็เลยชุดวันที่2วันที่3ที่เบิร์นอินชุดเนี้ยนะครับที่เบิร์นอินพรีตัวเนี้ยเบิร์นอิน V3 Mono ด้วยเนี่ยผมก็เลยเอา ZD3 มาพ่วงในระบบด้วยผมต่อไงผมต่ออย่างนี้ครับตัว Vim Pro Plus เนี่ยต่อ Line Out ต่อ Digital Out Coax มาเข้าที่ Coax In ของ ZD3 อันนี้คือไม่ได้แนะนำให้ใครเล่นแบบนี้นะแค่แนะนำเฉยๆว่าผมเบิร์นอินชุดนี้ยังไงนะครับผมเอา Coax Out ของ Vim Pro Plus เข้าที่ Coax In ของ ZD3 ผมเอาHDMI ARC นะครับจากทีวีตัวเนี้ยที่ผมอยากดูรายการทีวีผ่านชุดเนี้ยนะครับเพื่อเบิร์นอินไปด้วยเนี่ยผมเอา HDMI out ต่อเข้า HDMI in ของ ZD3 นะแล้วเวลาผมดูทีวีผมก็เลือก ZD3 เนี่ยนะครับผมเลือก input ZD3 เป็น HDMI แล้วก็ output analog RCA เนี่ยจาก ZD3 ไปเข้าที่ PC นะถ้าวันไหนผมอยากฟังเพลงจาก Vim ผมก็แค่เลือกที่ Vim เป็น Coax Out นะครับแล้วก็เลือกอันเนี้ย ZD3 เนี่ยเป็น Coax In แล้วก็ Analog Out จาก ZD3 ไปเข้า PC แล้วก็ Out จาก PC ไปเข้า V3 Mono V3 Mono ก็ขับลำโพงวัฟเฟเดลคู่นี้นะครับชุดนี้ไม่ได้บอกว่าต้องเล่นแบบนี้ตามผมนะแค่ต่อให้เห็นภาพว่าเวลาใช้งานมันจะใช้ยังไงนะครับนะอย่างชุดนี้จริงๆแล้วผมสามารถต่อจริงๆผมสามารถต่อไอตัว Vim Amp นะไม่ใช่ Vim Amp Vim Pro Plus ตัวเนี้ย Analog Out ของคือใช้แดกในตัว Vim Pro Plus เข้า Input อีกช่องหนึ่งได้แต่บังเอิญผมจะพ่วงมันกับทีวีตัวนี้ด้วยก็เลยเอาตัวนี้มาขั้นเท่านั้นเองนะครับชุดนี้เดี๋ยวจะต้องมีรีวิวต่อไปแน่นอนนะวันนี้ก็ถือโอกาสว่าวันนี้ขอเอา P4 นะเอา Force Audio P4 มาพรีวิวเกริ่นนำคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองฟังก์ชันให้ดูก็แล้วกันนะครับว่า P4 เวลาใช้งานมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เบื้องต้นอะไรที่ผมชอบอะไรที่ผมไม่ชอบบ้างนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆนะวันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเสียงนะครับเดี๋ยวตัวนี้ตัว P4 มีภาค2แน่นอนนะครับบอกไว้ก่อนเลยเวลาเราเปิดใช้งานสามารถกดเปิดที่นี่ก็ได้เห็นไหมแล้วก็หรือจะกดเปิดที่รีโมทก็ได้นะนี่กดเปิดที่รีโมทให้ดูนะครับรีโมทนะได้เหมือนกันนะแล้วเวลาเลือก Input ก็กดปุ่มนี้นะครับนี่ Input 1เห็นไหม Input 2 Input 3ท่านจะได้ยินเสียงเรๆก็แก๊กตัดต่อข้างในนะมันก็จะวนๆไปนะมันจะวนๆไปแบบนี้นะครับวอลลุ่มตรงเนี้ยถ้าเราอยู่ใกล้มือก็ปรับเอาได้นะปรับหมุนขึ้นหมุนลงได้ตามปกติมันจะตึงๆหน่วงๆนะเพราะมันผ่านเฟืองของมอเตอร์ด้วยนะครับแต่คุณปรับได้นะไม่ได้เสียหายอะไรมันเขาออกแบบมาให้แบบนี้นะครับไอ้ตรงนี้ทุ้มแหลมตั้งกลางได้นะครับตัวนี้ตั้งกลางได้นะแต่ตอนนี้ถ้าผมปรับไปก็ไม่มีผลเพราะว่าข้างหลังสวิตช์บายพาสถ้าผมต่อเสียงออกนะมันจะบายพาสอยู่ปรับเกณฑ์อย่างที่บอกนะข้างหลัง3 เดซิเบลอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมได้ยินไหมเวลาเราปรับเกณฑ์ทำไมผมถึงบอกว่ามันปรับ on the fly ได้นะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันปรับ on the fly ได้ท่านผู้ชมฟังนะถ้าผมจะปรับเกณฑ์ลดลงนะรีเลย์ข้างในมันตัดต่อเห็นไหมผมจะบอกว่าตัวเนี้ยปรับเกณฑ์เนี้ยไม่ต้องกลัวเสียงมันจะเปรตมีเสียงอะไรแปลกปลอมออกไปทางเอาท์พุตนะเนี่ยมันก็กิ๊กแก๊กข้างในรีเลย์มันทำงานคือมีหน้ารีเลย์ถึงใช้หลายตัวปรับเกณฑ์ตรงนี้ก็ปรับผ่านรีเลย์ข้างในเครื่องด้วยนะครับประมาณนี้อันนี้ไม่มีอะไรนี่เป็นปุ๊บนี่เป็นอินฟราเรดรับอินฟราเรดนะครับเดี๋ยวจะปรับวอลลุ่มให้ดูปรับวอลลุ่มนะครับ
ก็เหมือนพวก preamp ดีๆนั่นแหละที่ปรับวอลลุ่มได้นะแต่ท่านผู้ชมจะเห็นไหมว่าตินิดนึงคือไอ้วอลลุ่มที่โปรแกรมมันเนี่ยมันยังขึ้นไวไปนิดนึงมันยังเวลาเราปรับมันจะพรวดพลาดนิดนึงนะเนี่ยดูดิเดี๋ยวผมกดสั้นๆนะเห็นไหมมันปรับมันไวไปนิดนึงนะแต่ตรงเนี้ยจริงๆแล้วบางคนก็อาจจะไม่มีปัญหาแรกระหว่างว่าต้องลุกไปปรับเนี่ยยอมพรวดไม่เป็นไรถ้ามันลงมามากไปเดี๋ยวกูปรับขึ้นอีกหน่อยนึงถ้าจะเนี่ยที่ผมกดสั้นมากๆเลยนะนี่คือระยะสั้นสุดที่มันจะสามารถปรับได้เนี่ยประมาณเนี้ยถ้าเราจะแบบกดสั้นๆทีเดียวมันก็อาจจะมีบางช่วงที่แบบว่าเวลาปรับไปแล้วเนี่ยมันไม่แหมขออีกนิดนึงก็เอาให้พอดีแล้วกันถ้าเป็นพวกแพงๆเนี่ยมันจะปรับแล้วทีละนิดเลยนะแต่อันนี้ 3,000 เองอะก็พูดง่ายหาเรื่องติมันนั่นแหละนะครับจะว่าผมหาเรื่องติมันก็ได้เนี่ยปรับวอลลุ่มก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่เราไม่ต้องลุกไปปรับเองไงเนี่ยให้ดูว่าความไวของเวลาเราปรับจากรีโมทประมาณไหนนะถ้ากดสั้นมากมันก็ไม่ทำงานเนี่ยคือระยะที่แบบสั้นที่สุดที่ผมจะสามารถปรับมันได้แล้วให้ดูนะเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้แต่ก็ปรับได้แบบลื่นๆนะมันไม่ได้เป็นแก๊กนะมันเป็นแบบลื่นไปเลยนะอะไรอย่างนี้นะครับนิดนึงตรงเนี้ยนิดเดียวแล้วก็เมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะถ้าเรารู้สึกว่าเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าโหเราเปิดฟังเพลงแบบค่าเฉลี่ยทั่วๆไปสมมติว่าโหเล่นแค่นี้ก็ดังแสดงว่าเกณฑ์แรงไปคุณอาจจะต้องไปลดเกณฑ์ที่ power amp ถ้า power amp คุณลดเกณฑ์ได้อย่าง V3 mono หรือว่ามาลดเกณฑ์ที่นี่นะครับเนี่ยมาลดเกณฑ์ที่นี่นะสมมุติเมื่อกี้เขาปรับไปที่6เนี่ยถ้าคุณคิดว่ามันไวไปลดที่ power amp ถ้า power amp คุณลดได้หรือว่าลดที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือคอนเซปต์แบบเดียวเครื่องเสียง high end เลยเพียงแต่ว่าเครื่องเสียง high end มันอาจจะทำให้หรูหรากว่านี้เท่านั้นเองนะครับแต่เนี่ยจริงๆคอนเซปต์เดียวกันผมบอกเลยนี่คือคอนเซปต์ของเครื่องเสียง high end นะครับคอนเซปต์ high end เลยคุณนะครับปรับเกณฑ์แมทชิ่งได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเวลาคุณใช้งานแล้วเนี่ยโอ้โหเปิดเพลงไป 5-6 อัลบั้มแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ละอัลบั้มนี่ต้องเร่งขนาดนี้หมดเลยที่ power amp ก็ไม่มีวอลลุ่มเร่งจนสุดแล้ว power amp เนี่ยเกณฑ์แรงสุดแล้วเนี่ยปรับเกณฑ์ไปแรงสุดแล้วโอ้โหแล้วแต่ละอันต้องเร่งขนาดนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าข้างหลังเนี่ยคุณจะต้องปรับขึ้นอีกนะคุณอาจจะต้องปรับไปเป็น9 เดซิเบลมันก็จะได้ตรงเนี้ยมันก็จะสอดคล้องกับการใช้งานจริงเรื่องเกณฑ์แมทชิ่งก็จะเข้ากันได้มากขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับที่เหลือคุณอาจจะต้องฟังเสียงด้วยบางทีดูวอลลุ่มอย่างเดียวไม่ได้นะบางทีเร่งเยอะแล้วเสียงดีกว่าก็เลือกที่นั่นนะอันนี้มันต้องใช้ experience ละนะครับแล้วก็กับ power amp ตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งมันก็ให้ผลไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องไปลองดูนะครับแต่มันทำให้ปรับได้แล้วนะครับยาวตัวนี้ยาวทั้งที่มันตัวแค่นี้เองนะครับก็ฉะนั้นเบื้องต้นสำหรับการพรีวิวสั้นๆสำหรับ Foxy P4 ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากไว้ประมาณนี้ก่อนถามว่า P4 สั่งซื้อได้ที่ไหนครับถามไปที่ Holy Side ได้เลยครับเดี๋ยวผมเช็คให้สดๆนะว่า Holy Side มีขายหรือยังนะครับน่าจะมีพรีออเดอร์อยู่นะผมยังไม่เห็นในลิสต์เลยร้านเมืองไทยผมยังไม่เห็นมีใครขายเลยครับสอบถามไปที่ Holy Side ดีกว่าครับว่าเขาจะเอาเข้ามาเมื่อไหร่นะนี่ผมไม่ทราบนะครับเรื่องมาร์เก็ตติ้งของเขานะครับลองไปดูไม่ใช่ว่าแอมจีนหายากนะตัว Foxy เองก็เถอะนะครับก่อนหน้านี้คือเครื่องเสียงจีนบ้าฟังก์ชันก่อนนั้นเนี่ยคือไม่ได้พยายามเน้นคุณภาพเป็นเน้นฟังก์ชันกูไปดูเนี่ยปรีแอมก่อนนั้นเนี่ยของ Foxy ต้องมีเสาบลูทูธคือบางคนเขาไม่อยากฟังบลูทูธเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมเครื่องเสียงหลักผมไม่ได้ฟังบลูทูธอยู่แล้วนะใส่บลูทูธใส่โน่นนี่นั่นใส่แดกใส่อะไรมาแล้วที่เหลือก็ไปทำแบบง่ายๆใช้วอลลุ่มกากรีโมทก็ไม่มีเนาะแล้วบางอันมีอินพุตไลน์อินมาอันเดียวที่เหลือเป็นอะไรเป็น USB เป็นออปติกเป็นอะไรกูไม่อยากใช้พวกนั้นกูมีแดกดีๆของกูอยู่แล้วกูอยากได้พรีแอม1ตัวมาใช้กับ power amp เล็กๆอย่างนี้นะครับเนี่ยตัวนี้มันตอบโจทย์มากๆผมไม่บอกว่า Foxy มันฟังเสียงลูกค้าครับตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบนี่คือ preamp แล้วผมบอกให้เลยนะว่าจากคุณสมบัติที่ผมเล่าไปเนี่ยคนเล่นเครื่องเสียงบ้านเนี่ยก็รับได้นะครับท่านผู้ชมสังเกตว่าถ้าใครที่เล่นเครื่องเสียงบ้านในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย preamp ในราคาย่อมเยา
แทบไม่มีในตลาดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นของถูกเลยเนี่ยมันก็จะเป็น integrate amp ไปเลย preamp รุ่นถูกสุดราคาเท่าไหร่ครับ10,000 กว่าบาทอาจจะมี input มากกว่านี้อาจจะมี input 5 ช่องนะมีเนี่ยก็มีปรับ volume ผ่านรีโมทได้เหมือนกัน body ใหญ่ๆมี power supply built in มาในตัวก็เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นแต่เนี้ยสำหรับคนที่แบบว่าเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับแล้วก็พี่ผมอยากเล่นแยกชิ้นแบบเต็มระบบเลยพี่ชอบบอกว่าคนเล่นแยกชิ้นจะได้เข้าใจอะไรๆมากขึ้นนี่แหละเป็น preamp ตัวเริ่มต้นของคุณนะเป็น preamp ที่เป็น preamp จริงๆนะครับแล้วก็จะฟังแฟลตฟังผ่าน base table จะปรับก็ไม่ได้ก็ปรับได้จะปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้แล้วก็เนี่ยคุณจะไปแมทกับ power amp อะไรก็ปรับเกณฑ์เอาให้มันแมทกับ power amp ได้ตัวนี้แหละใครที่บอกว่าพี่ครับผมเล่นเนี่ยแอมจีนมาเยอะแล้วอยากจะแบบมุ่งหน้าสู่ถนนสายไฮไฟแบบต่อยอดได้มากกว่านี้นะครับจะได้เข้าใจอะไรพวกนี้มากขึ้นเนี่ยตัว3,000 กว่าบาทนี่คือราคาที่คูณเงินนอกนะแต่ของผมว่าราคาโฮลิไซก็ไม่หนีจากนี้สักเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วเนี่ยดูคลิปตัว Forcy P4 แล้วถ้าท่านผู้ชมชอบใจผมก็ฝากรบกวนนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ผมลองอะไรแล้วผมมีอยู่นะผมจะไปลองให้เลยนะลองกับตัวนั้นเป็นยังไงลองกับตัวนี้เป็นยังไงหรือว่าถ้าท่านผู้ชมยังไม่มีไอเดียเนี่ยเดี๋ยวผมจะคิดเองเดี๋ยวผมจะ create content ให้เองว่าจะลองกับอะไรได้บ้างนะครับ